อาจจะเป็นที่แรกในประเทศนะครับสำหรับตัวคายักบวกซับบอร์ด2 ท้องแนวนี้เดี๋ยวทดลองให้ดูนะครับคายัก2 ท้องยินดีกับพี่ๆน้าๆที่จองเข้ามา3 ลำแรกเราจะติดพื้นไปให้ในราคาเดิมเลยแทนเครื่องต้องสั่งเป็นอุปกรณ์เสริมพิเศษนะครับตัวเรือเวลาที่เอาไปแล้วเราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้นะครับก็คือสามารถสะพายเดินทางได้เลยนะครับแบบนี้ซึ่งท่านสามารถยกเคลื่อนย้ายลงหมายได้นะครับตาก็จะประมาณนี้